ตัดเชือกเหลือ33คนแล้วครับตอนนี้น้องเนเน่รอยัลพูดเองว่ารอบตัดเชือกที่กำลังจะเจอเหลือคู่แข่งเท่านี้แต่ที่ทางช่อง NBC ประกาศไว้ก่อนหน้านั้นคือมี44ชุดการแสดงก็คือ33คน44ชุดการแสดงซึ่งน้องเนเน่เพิ่งคว้าที่นั่งรอบแสดงสดมาหมาดๆพร้อมของแถมคือรางวัลใหญ่ที่เพิ่งรับมาในวันแม่กับเพลงของตัวเองที่ร้องเสร็จแล้วอัดแล้วแต่ยังไม่ปล่อยออกมานั่นเองเริ่มที่น้องเนเน่บอกความในใจของตัวน้องก่อนเลยว่าตอนยืนรอฟังผลบนเวทีเนี่ยเจ้าตัวเล่าว่ามันนานกว่าที่คิดเยอะเพราะกรรมการไม่ได้บอกผลทันทีเขาให้คำติชมกันยาวก่อนชมว่าการแสดงมากแล้วก็ชมว่าดึงคนดูให้อินกับเพลงได้ดีมากแต่ในหัวของน้องตอนนั้นน้องบอกว่าไม่ได้อยากฟังอะไรเลยอยากได้คำเดียวผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นพอกรรมการบอกว่าผ่านปุ๊บความอึดอัดหายเป็นปลิดทิ้งเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้โล่งใจแล้วไม่กังวลอะไรอีกเหลือแค่เอาเวลาที่มีไปเตรียมของให้ดีกว่า2รอบที่ผ่านมาส่วนคนสัมภาษณ์ก็แซวไปว่ารอบนี้มันน่าจะกดดันกว่าเดิมนะเพราะของเก่าทำไว้ดีเกินไปน้องเนเน่ก็ยอมรับว่าจริงแล้วพอถูกถามว่ารอบหน้าจะเล่นเพลงอะไรคำตอบคือขออุบไว้ก่อนให้รอลุ้นกันเองทีนี้มาที่ทางฝั่งของตัวน้องเนเน่เล่าว่าในกลุ่มที่ฮาวิแมนเดลดูแลเนี่ยมีผู้แข่งขัน6ชุดแล้วคัดเหลือ4ส่วนเรื่อง33กับ44อันนี้ชัดเจนเพราะ NBC ประกาศรายชื่อครบทั้งหมดแล้วว่ามี44ชุดการแสดงในรอบสดแบ่งลงแข่ง4สัปดาห์ละ11ชุดส่วนที่บอกว่าเส้นทันเหลือ3รอบแล้วรอบ3คือรอบชิงรอบตัดเชือกและก็รอบรองแล้วก็ชิงแชมป์ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าคำชมที่ว่าดึงคนดูให้อินได้เนี่ยมันไม่ใช่คำชมสวยๆที่พูดกันเล่นๆในบ้านของฮาวินะครับเพราะตัวฮาวิเองมาจากสายตลกยืนเดี่ยวคนกลุ่มนี้เขาโตมากับการยืนหน้าไมค์และวัดผลกันสดๆว่าคนในห้องหัวเราะไหมไม่หัวเราะคือตายไม่มีการมาถกกันว่าเนื้อหาลึกซึ้งแค่ไหนเพราะฉะนั้นเวลาคนแบบนี้ชมว่าเชื่อมกับคนดูได้มันแปลว่าเด็กคนนี้สอบผ่านวิชาที่เขาถือว่าสำคัญที่สุดและผมมองว่านี่คือจุดเปลี่ยนของน้องเนเน่จริงๆเพราะย้อนกลับไปหลังเวทีรอบก่อนฮาวิพูดกับเธอตรงๆว่าฝีมือไว้อยู่แล้วแต่สิ่งที่จะพาไปต่อคือการเป็นคนที่ยืนอยู่ตรงกลางเวทีแล้วคนทั้งฮอลล์ต้องหันมามองแล้วถามว่าเด็กที่โตมาจากตลาดนัดในภูเก็ตปรับตัวเรื่องนี้ยังไงอันนี้ผมมองว่ามันมาจากงานเปิดหมวกนั่นแหละครับคือคนที่เล่นดนตรีในห้องอัดกับคนที่เล่นดนตรีในตลาดมันฝึกกล้ามเนื้อคนละมัดคนเล่นในตลาดต้องเจอสภาพที่ไม่มีใครหันมามองตั้งแต่แรกไม่มีใครซื้อตั๋วมาดูเขาเดินผ่านไปซื้อของหน้าที่ของคนเล่นคือทำยังไงให้เขาหยุดเดินแล้วอยู่ต่อจนจบเพลง10 ปีบนตลาดนัดมันคือการฝึกวิชาหยุดขาคนแปลกหน้าพอมายืนบนเวทีที่มีคน 3,000 คนนั่งรออยู่แล้วมันเลยง่ายกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าของแบบนี้ใช้ได้ผลกับห้องที่นั่งดูจริงๆพอเข้ารอบสดปุ๊บคนตัดสินไม่ได้อยู่ในห้องแล้วครับอยู่หน้าจอที่บ้านแล้วเขากดปิดได้ตลอดเวลานี่คือของยากอันใหม่ที่รออยู่เลยแต่พูดถึงคนกดโหวตเรื่องนี้แหละที่ยังเป็นแผลใหญ่ที่สุดของทัพเนเน่เลยเพราะในบทสัมภาษณ์ของน้องเนี่ยเจ้าตัวยังบอกเลยว่ายังไม่รู้แน่ชัดว่าคนไทยจะกดโหวตได้ไหมถ้าได้ก็คงดีมากซึ่งคำตอบตามกติกาบนเว็บของ NBC คือโหวตได้เฉพาะคนที่อยู่ในสหรัฐกับปาโตริโกเท่านั้นกดจากเมืองไทยขึ้นข้อความว่าคุณไม่มีสิทธิ์แต่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ปีนี้คือช่องทางที่3คือโหวตด้วยการพิมพ์คอมเมนต์ใน TikTok ของรายการรวมเป็น3ทางละ10ครั้งแต่ยังไม่มีใครยืนยันว่าช่อง TikTok นี้เปิดให้คนนอกอเมริกาด้วยหรือเปล่าอันนี้ยังไม่คอนเฟิร์มนะครับแล้วต่อมาคือชื่อที่น้องเนเน่ถึงเป็นพิเศษก็คือจ่าโอทหารไทยที่รับราชการอยู่ในกองทัพสหรัฐกับกลุ่มคนไทยที่นั่นที่ช่วยกันเชียร์เต็มที่ตัวจ่าโอเนี่ยประกาศไว้ตั้งแต่ปลายเดือนกรกฎาคมว่าไม่ได้แค่กดโหวตเองแต่จะไปชวนเพื่อนทหารอเมริกันโหวตด้วยแถมยังเตรียมพาคนไทยไปนั่งดูในฮอลล์วันแข่งจริงผมมองอย่างนี้นะครับในทางตัวเลขล้วนๆคนไทยในอเมริกาทั้งประเทศมีอยู่ราว 340,000 คนฟังดูเยอะแต่กระจายอยู่50รัฐและไม่ใช่ทุกคนที่ดูรายการนี้เทียบกับคู่แข่งที่เป็นคนอเมริกันซึ่งมีญาติพี่น้องเพื่อนร่วมงานทั้งเมืองช่วยกดให้มันคนละสเกลกันเลยแต่สิ่งที่เครือข่ายทหารทำได้และมีค่าจริงคือมันไม่ใช่แค่คนไทยกดกันเองมันคือการเอาคนไทยไปเป็นคนชวนคนอเมริกันอีกทีหนึ่งค่ายทหาร1ค่ายมีคนหลักพันถ้าจ่าโอชวนได้จริงในระดับหน่วยนั่นคือคะแนนจากคนที่มีสิทธิ์เต็มร้อยไม่ใช่คะแนนจากคนที่แค่มีใจซึ่งพอรอบนี้ไม่มีปุ่มให้กรรมการช่วยชีวิตแล้วไม่มีตั๋วสำรองคะแนนพวกนี้แหละคือทั้งหมดที่เธอมีทีนี้มาเรื่องที่พิธีกรถามว่ายังไปเล่นเปิดหมวกที่ตลาดนาคาอยู่ไหมดีกว่าตรงนี้คำตอบที่น้องบอกคือยังไปทุกวันอาทิตย์ไม่คิดจะเลิกเพราะที่นั่นคือจุดแรกที่เริ่มตั้งกล่องรับตังค์และเป็นที่ที่เธอโตมาฟังดูเป็นเรื่องน่ารักนะครับแต่อันนี้คือคุณพ่อน้องเคยลังเลว่าจะให้หยุดพักดีไหมเอาจริงๆผมเข้าใจคุณพ่อนะฮะลองคิดในมุมพ่อลูกเพิ่งไปยืนบนเวทีที่มีคนดูทั่วโลกเพิ่งได้เข้าพบนายกกลับมาบ้านปุ๊บยังต้องมานั่งตากแดดตากลมเล่นดนตรีในตลาดนัดเหมือนเดิมพ่อก็คิดว่าพักเถอะลูกเก็บแรงไว้แข่ง
มันเป็นความรู้สึกของคนที่กลัวลูกเหนื่อยและกลัวว่าคนจะมองว่าลูกยังต้องดิ้นรนแต่สุดท้ายทั้งพ่อทั้งแม่ก็สนับสนุนเต็มที่แล้วผมว่าการตัดสินใจกลับไปเล่นเนี่ยในทางการวางตัวเป็นศิลปินมันคือการตัดสินใจที่ฉลาดมากเพราะสิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกสนใจเด็กคนนี้ตั้งแต่แรกไม่ใช่แค่เสียงร้องครับมันคือเรื่องที่ว่าเด็กคนนี้มาจากตลาดนัดจริงๆไม่ได้มาจากโรงเรียนสอนดนตรีแพงๆถ้าวันหนึ่งเธอเลิกไปตลาดเรื่องเหล่านั้นก็จะกลายเป็นอดีตเป็นคำโปรยที่ต้องมานั่งอธิบายเอาเองแต่ถ้ายังไปมันคือของจริงที่ถ่ายคลิปได้ทุกอาทิตย์ต่างชาติเขามีคำเรียกศิลปินแบบนี้ว่าศิลปินข้างถนนและคนที่ไปได้ไกลในสายนี้ทั้งหมดไม่มีใครทิ้งข้างถนนตัวเองเลยสักคนเพราะมันคือหลักฐานว่าเขาไม่ได้ถูกปั้นขึ้นมาจากโรงงานทีนี้มาเรื่องเพลงของน้องบ้างครับเจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เน้นเรื่องดนตรีกับงานศิลปะมีเพลงซิงเกิลของตัวเองที่ใกล้เสร็จแล้วร้องได้แล้วแต่ยังไม่เปิดตัวเป็นทางการคาดว่าจะปล่อยเร็วๆนี้ฟังดูเหมือนของยังไม่เสร็จแต่เอาเข้าจริงของที่ร้องเสร็จแล้วนี่คือของที่พร้อมขายแล้วครับการไม่ปล่อยมันไม่ใช่เพราะทำไม่ทันมันคือการเลือกวันและอีกอย่างคือเรื่องจังหวะขายของล้วนๆครับตอนนี้ชื่อของน้องยังไม่ถึงจุดสูงสุดถ้าปล่อยเพลงตอนนี้แล้วสัปดาห์หน้าน้องโชว์บนเวทีสดคนจะพูดถึงเวทีอย่างเดียวเพลงจะจมหายไปแต่ถ้าเก็บไว้ปล่อยตอนที่ชื่อพุ่งสุดคนที่เพิ่งดูโชว์จบแล้วอยากฟังต่อจะมีที่ให้ไปทันทีมีตัวเลขจากรายงานวงการเพลงปีนี้ที่ไล่ดูเพลงกว่า6ล้านเพลงพบว่าเพลงที่ยังฮิตอยู่ได้เกิน6เดือนมีแค่ราว1 ใน 1,000เท่านั้นแปลว่าโอกาสปล่อยเพลงให้ดังมันมีหน้าต่างแคบมากปล่อยผิดวันคือเสียของอีกอย่างคือเรื่องสัญญารายการประกวดใหญ่ระดับโลกเนี่ยเขามีข้อผูกพันกับผู้เข้าแข่งขันอยู่แล้วเป็นปกติว่าระหว่างแข่งจะทำอะไรได้แค่ไหนมันเป็นธรรมเนียมของวงการครับและที่น่าจับตากว่านั้นคือคำว่าเร็วๆนี้ของน้องเนี่ยจะเร็วแค่ไหนประช่วงที่ดีที่สุดในการปล่อยของคือช่วงที่คนอเมริกันเพิ่งเห็นน้องบนจอทีวีเสร็จหมาดๆไม่ใช่ตอนที่รายการจบไปแล้ว3 เดือนมาถึงเรื่องครอบครัวบ้างครับอันนี้เป็นรายละเอียดที่ผมว่าคนมองข้ามบอกเลยเจ้าตัวเล่าว่าไปไหนมาไหนกันครบ4 คนพ่อแม่ตัวเธอเองแล้วก็น้องชายส่วนคุณแม่ถ้าวันไหนไม่ได้ไปด้วยก็จะโทรตามถามว่ากินข้าวได้ไหมเป็นยังไงบ้างเหมือนเรื่องธรรมดาในบ้านคนไทยทั่วไปแต่ลองเทียบกับเด็กที่มีค่ายเพลงดูแลสิครับเด็กพวกนั้นเดินทางกับผู้จัดการกับทีมงานทุกคนรอบตัวคือคนที่ได้เงินจากผลงานของเขาเวลาเด็กคนนั้นทำพลาดขึ้นมาคนรอบตัวจะเสียใจในฐานะคนทำงานที่งานไม่เข้าเป้าแต่ของน้องเนเน่คนที่นั่งรออยู่หลังเวทีคือแม่ที่ถามว่ากินข้าวยังกับน้องชายที่ไม่ได้สนใจเลยว่าพี่ตัวเองผ่านรอบไหนคำถามว่ากินข้าวได้ไหมมันสำคัญตรงที่มันไม่ได้ถามถึงผลงานมันถามถึงตัวคนเด็กที่แข่งเวทีใหญ่ๆแล้วพังส่วนมากไม่ได้พังเพราะฝีมือไม่ถึงนะครับพังเพราะแบกความรู้สึกว่าถ้าแพ้แล้วจะไม่เหลืออะไรถ้ารอบตัวมีแต่คนที่ผูกกับผลแพ้ชนะความรู้สึกนั้นจะหนักขึ้นทุกวันแต่ข้อเสียก็คือครอบครัวที่ไม่ได้อยู่ในวงการมันไม่มีคนคอยเตือนเรื่องสัญญาเรื่องข้อเสนอเรื่องคนที่จะเข้ามาหาผลประโยชน์เกราะมันแข็งด้านใจแต่บางด้านอย่างโล่งอยู่แล้วก็มาถึงเรื่องรางวัลครับวันที่12 สิงหาคมซึ่งเป็นวันแม่น้องเนเน่เข้ารับพระราชทานเกียรติบัตรลูกที่มีความกตัญญูอย่างสูงต่อแม่ประจำปี 2569 ประเภทนักเรียนนักศึกษาที่งานวันแม่แห่งชาติ Impact เมืองทองธานีซึ่งเจ้าตัวบอกว่าตกใจมากเพราะไม่เคยได้รางวัลใหญ่ขนาดนี้มาก่อนและได้รับพอดีวันแม่ก็เลยรีบขอบคุณคุณแม่ที่ดูแลกันมาตลอดถ้าถามว่ารางวัลนี้มีผลอะไรกับเวทีอเมริกาไหมผมมองว่ามีครับแต่ไม่ใช่ในแบบที่หลายคนคิดกรรมการฝรั่งเขาไม่รู้จักหรอกครับว่ารางวัลลูกกตัญญูคืออะไรอธิบายให้ฟังก็อาจงงด้วยซ้ำแต่สิ่งที่เขาเข้าใจแน่ๆคือภาพของเด็กคนหนึ่งที่พาแม่มาด้วยทุกที่ภาพของเด็กที่ยกมือไหว้ก่อนจะเริ่มเล่นภาพเด็กที่ยังกลับไปเล่นดนตรีที่ตลาดบ้านเกิดทุกวันอาทิตย์ทั้งหมดนี้ถ้าเอามาเรียงกันมันเล่าเรื่องเดียวกันโดยที่ไม่ต้องมีใครมาแปลศัพท์ให้เลยเรื่องที่ว่าเด็กคนนี้ไม่ได้ลืมว่าตัวเองมาจากไหนคนดูทั่วโลกซื้อเรื่องแบบนี้เสมอครับและรายการประกวดก็รู้ดีเขาถึงชอบใส่คลิปแนะนำตัวก่อนเล่นทุกครั้งแต่ผมมีข้อระวัง1 ข้อปรากฏว่าของแบบนี้ถ้าใช้หนักไปมันจะกลายเป็นดาบ2 คมเพราะคนดูรอบสดเขาแยกออกระหว่างคนที่มีเรื่องเล่าดีกับคนที่เอาเรื่องเล่ามาแทนฝีมือถ้าโชว์บนเวทีสัปดาห์หน้าดีจริงเรื่องพวกนี้จะกลายเป็นแรงส่งแต่ถ้าโชว์ออกมากลางๆแล้วรายการดันโหมผาบครอบครัวมากไปคนดูจะเริ่มรู้สึกว่ากำลังถูกขอความเห็นใจซึ่งเป็นสิ่งที่เด็กคนนี้ไม่เคยต้องใช้มาตั้งแต่วันแรกรวมๆแล้วสิ่งที่เปลี่ยนไปในวันที่13นี้คือน้องเนเน่ไม่ได้อยู่ในสถานะเด็กที่ต้องพิสูจน์ตัวเองกับกรรมการอีกแล้วเธอผ่านด่านนั้นไปแล้วด่านใหม่คือคนแปลกหน้าหลายล้านคนในประเทศที่เธอไม่ได้เกิดที่จะตัดสินเธอด้วยนิ้วโป้งภายในไม่กี่ชั่วโมงหลังโชว์จบและเป็นด่านที่คนเชียร์ส่วนใหญ่ในบ้านเราเข้าไปช่วยได้ไม่เลยและสุดท้ายสิ่งที่ต้องรอดูตอนนี้มีอยู่ไม่กี่อย่างครับน้องจะถูกจัดคิวลงแข่งสัปดาห์ไหนจะได้ยืนเดี่ยวหรือมีวงหนุนแล้วเพลงที่อุบเอาไว้จะเป็นเพลงที่คนอเมริกันร้องตามได้หรือเป็นเพลงที่คนไทยอยากฟังเพราะ2 อย่างนี้บางทีมันไม่ใช่เพลงเดียวกันแล้วก็ข้อสงสัยเรื่องช่องทางโหวตใหม่ทาง TikTok ที่ว่าคนนอกอเมริกาจะแตะได้ไหมอันนี้จะรู้กันจริงๆก็คืนแข่งนัดแรกนั่นแหละครับ